รับทุกคนเข้าสู่คลิปย้ายมาที่ประเทศญี่ปุ่น EP 3 ของเรานะคะ วันนี้เราก็สั่งตู้เย็นมาจาก Amazon ค่ะ และตอนนี้ช่างก็กำลังขนย้ายตู้เย็นเข้ามาในบ้านของเราค่ะ หลังจากรับตู้เย็นเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็เดินทางเข้าไปในตัวเมืองค่ะ เพื่อที่จะไปซื้อที่จัดระเบียบตู้เย็นค่ะ วันนี้ที่ญี่ปุ่นก็อากาศดีมากๆเลยค่ะ ลมเย็นมีแสงแดดอ่อนๆพอมาถึงในตัวเมืองเราก็ต้องถอดเสื้อกันหนาวค่ะ เพราะว่าอากาศแอบเริ่มร้อนนิดหน่อย วันนี้ก็เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ ในเมืองก็เลยมีผู้คนออกมาช้อปปิ้งกันเยอะแยะเลย ก่อนที่จะไปช้อปปิ้งเราก็ได้แวะที่ร้านมัตสึโนยะเพื่อทานข้าวหมูทอดแบบไทยค่ะ เราสั่งเซตหมูทอดแบบไทยนะคะ ในเซตก็จะมีหมูทอดข้าวแล้วก็น้ำจิ้มค่ะ ส่วนมิโซะตัวนี้เราก็ซื้อเพิ่มค่ะ เนื้อหมูที่ได้มาก็จะชิ้นใหญ่มากๆเลยค่ะ แต่เรารู้สึกว่าในเนื้อนั้นจะค่อนข้างมีมันเยอะไปหน่อย แต่โดยรวมก็อร่อยดีนะคะ ตัวกระหล่ำก็สดและหวานมากๆเลยค่ะ เวลากินกับน้ำจิ้มสลัดก็ชุ่มฉ่ำไปหมดเลยหลังจากทานข้าวเสร็จเราแวะไปช้อปปิ้งกันต่อค่ะ เราแวะดูร้านดอกไม้ระหว่างทาง มีดอกไม้สวยๆมากมายไปหมดเลยค่ะ เราเองก็อยากจะซื้อไปปลูกที่บ้านเหมือนกัน แต่ก็คงปลูกได้แค่ตรงที่ระเบียงบ้านเท่านั้นค่ะ ระหว่างทางมีร้านพ็อปอัพที่ขายสินค้าต่างๆที่เกี่ยวกับน้องแมวค่ะ ซึ่งเราก็ชอบแบรนด์นี้มากๆแต่จำชื่อไม่ได้ว่าแบรนด์ชื่ออะไร ข้างๆร้านป๊อปอัพน้องแมวก็จะมีตู้จำหน่ายเนื้ออัตโนมัติอยู่ด้วยค่ะ น่าทานมากๆเลย ในที่สุดก็เดินทางมาถึงร้านแรกที่เราตั้งใจจะมาซื้อค่ะ คือร้านเซริยะ หน้าร้านก็จะมีถ้วยแก้วใบเล็กๆ ลายต่างๆน่ารักมากมายเลยค่ะ ส่วนใหญ่จะเอาไว้ใส่น้ำจิ้มหรือว่าใส่พวกเครื่องเคียงนะคะส่วนตัวเราชอบลายนี้มากๆเลยค่ะ แต่ก็ไม่ได้ซื้อมา ส่วนลายน้องหมาน้องแมวก็น่ารักมากๆเลย เรามาถึงโซนที่ซื้อของจัดระเบียบในตู้เย็นเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งมีของให้เลือกซื้อเยอะมากๆเลย หลายไซส์หลายขนาด หลากหลายรูปแบบไว้ให้เราเลือกซื้อมาเก็บของและจัดระเบียบในตู้เย็นค่ะ ในที่สุดเราก็เจอตัวที่เรามองหาค่ะ นี่คือตัวที่เอาไว้ใส่นมเปรี้ยวหรือพวกยาคูค่ะ ส่วนนี่ก็เป็นตัวที่เอาไว้วางขวดไม่กิ้งในตู้เย็นนะคะ และนี่ก็จะเป็นกล่องที่เอาไว้ใส่ผักค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะซื้อเป็นตะกร้าพลาสติกแบบนี้ ก็ยังมีอีกตัวเลือกหนึ่งให้เลือกใช้นะคะ ซึ่งจะเป็นถุงกระดาษที่เอาไว้เก็บผักแบบนี้ค่ะ หลังจากช้อปปิ้งมาเกือบ1 ชั่วโมงเราก็ได้สินค้าเยอะมากมายเลยค่ะ แต่ละชิ้นก็ราคาไม่แพง เริ่มต้นที่100 เยนเท่านั้นค่ะ หลังจากช้อปปิ้งที่ร้านเซริยะเสร็จเราก็ตั้งใจจะเดินไปที่ร้านนิโตริต่อค่ะ ซึ่งที่ร้านนิโตรินั้นก็จะมีของจัดระเบียบตู้เย็นเช่นกัน แต่ก็จะราคาค่อนข้างสูงหน่อยค่ะ แต่คุณภาพก็จะดีมากๆเลยส่วนใหญ่ของจัดระเบียบที่นิโตรินั้นจะราคาเริ่มต้นที่ 2-3,000 เยนทั้งนั้นเลยค่ะ เราจึงได้มาไม่กี่ชิ้น หลังจากซื้อของจัดระเบียบตู้เย็นเสร็จเราก็ตั้งใจนั่งรถบัสมาลงที่หน้าซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อจะซื้อของเข้าตู้เย็นค่ะ หลังจากซื้ออาหารที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเสร็จรู้ตัวอีกทีข้างนอกก็มืดตื้อๆไปหมดแล้วค่ะทันทีที่กลับมาถึงบ้านเราก็รีบวางถุงช้อปปิ้งลงเลยค่ะ เพราะของหนักมากๆนี่จะเป็นตู้เย็นที่เราสั่งมาใช้ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ จะตู้ใหญ่มากๆเลย ข้างในตู้เย็นก็จะจุของได้เยอะมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราอยากจะตุนของใช้และอาหารไว้ในตู้เย็นให้เยอะๆค่ะ เพราะการเดินไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตจากบ้านเรานั้นใช้ระยะเวลาและระยะทางค่อนข้างนานค่ะ เพื่อที่จะประหยัดเวลาในการไปซูเปอร์เราจึงเลือกที่จะซื้อตู้เย็นใหญ่ขึ้นและใส่ของได้มากขึ้นค่ะ มาแกะของชิ้นแรกกันค่ะ ก็
ก็จะเป็นเชลฟ์อเนกประสงค์ที่ติดไว้ข้างๆตู้เย็นได้แบบนี้เลยค่ะซึ่งเราก็ซื้อมาจากนิโตริในกล่องก็จะแยกเป็น2ชิ้นให้เราแบบนี้ค่ะซึ่งเราก็จะต้องมาขันน็อตเชื่อมเองเมื่อประกอบเสร็จและนำของมาใส่ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ค่ะสะดวกในการใช้งานมากๆเลยและเราก็ชอบมากๆเลยค่ะจากนั้นเราก็จะมาทำความสะอาดที่จัดระเบียบตู้เย็นที่เราซื้อมาจากทั้งร้านเซริยะและร้านนิโตริค่ะด้วยการล้างและก็เช็ดให้แห้งค่ะหลังจากใช้เวลาทั้งวันเราก็จัดระเบียบตู้เย็นใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะในโซนแรกเราก็จะใช้เก็บเนื้อสัตว์ต่างๆรวมไปถึงเนื้อปลาด้วยค่ะตรงประตูเราก็จะเก็บเครื่องดื่มต่างๆค่ะรวมไปถึงมาสก์หน้าของเราด้วยค่ะลิ้นชักเล็กๆที่เราซื้อมาติดเพิ่มเองก็จะเก็บพวกของกินชิ้นเล็กๆไว้แบบนี้ค่ะโซนผักเราเองก็ชอบมากๆเลยค่ะเพราะเก็บผักได้เยอะมากๆวันนี้เราจะทำมื้อเย็นเป็นโอชาสึเกะJust playing games. I know there's plastic love. Dance to the plastic beat. Another